ปนัดดาเรืองวุฒิวางไม้พันตัวลุยเวทีนางงาม Miss All Nation Thailand เป็นอีกหนึ่งเวทีการประกวดค่ะที่หายไปนานมากๆร่วม30 ปีถ้าเอ่ยชื่อเวทีการประกวด Miss All Nation หลายคนอาจจะคุ้นหูกันมาบ้างค่ะหลังจากที่หายกันไปนานสักพักเวทีการประกวดนี้ได้ปรากฏขึ้นอีกครั้งที่ประเทศจีนค่ะซึ่งได้ซื้อลิขสิทธิ์ Miss All Nation ค่ะจัดงานอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันจนกระทั่งมีกระแสที่หลายคนอยากจะให้เวทีนี้หวนกลับมาในประเทศไทยอีกครั้งค่ะล่าสุดได้จัดงานแถลงข่าว Miss All Nation Thailand 1989เวทีประกวดนางงามระดับนานาชาติเวทีแรกที่ไทยเป็นเจ้าภาพค่ะพร้อมยกทัพนางงามสสิสินทวี Miss International Thailand 2015 เวทกาเพชรสุข Miss Global Beauty Queen 2015 และประภัสสรตั้งอุดมรัตนกุล Miss Oriental Tourism Thailand 2016 มาร่วมงานแถลงข่าวในครั้งนี้อีกด้วยค่ะนอกจากนี้ยังมีปนัดดาเรืองวุฒิหรือหน้ากากเต่าในรายการ The Masked Singer ค่ะที่ขอผันตัวเองลุยเวทีนางงามแบบเต็มตัวค่ะเป็นผู้จัดการประกวด Miss All Nation Thailand อีกด้วยล่ะค่ะวันนี้นะคะเป็นการแถลงข่าวการประกวด Miss All Nations ค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเคยมีการประกวด Miss All Nations ครั้งแรกเมื่อปี 1988 นะคะซึ่งนานมาแล้วแต่ว่าวันนี้ได้กลับมาประกวดอีกครั้งหนึ่งซึ่งเรียกว่าเป็นการประกวดแล้วก็สร้างเขาเรียกว่าเป็นการประกวดที่มีคาแรคเตอร์แตกต่างจากการประกวดอื่นๆตรงที่ว่านอกจากเราจะมีเรื่องของความสวยงามซึ่งผู้หญิงไทยเรามีความสวยงามความเพียบพร้อมตามแบบของกุลสตรีไทยแล้วแต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยยังต้องมีเรื่องของความฉลาดความกล้าหาญที่จะต่อสู้เพื่อสิ่งที่ถูกต้องด้วยนอกจากเรื่องของความที่ Miss All Nation มีประวัติศาสตร์มายาวนานแล้วนี่นะคะแล้วก็ห่างหายไปนานเหลือเกินวันนี้เนี่ยที่ได้รับเกียรติจากกองประกวดนะคะให้ทางบริษัทเดบิวได้จากการประกวดครั้งนี้เนี่ยเพราะว่าหนึ่งคือนอกจากเมื่อกี้ที่บอกไปว่านอกจากเป็นเรื่องของความสวยงามแล้วสมัยนี้ผู้หญิงเราหรือว่าผู้ชายก็แล้วแต่เรามีสิทธิ์ที่จะคิดมีสิทธิ์ที่จะทำมีสิทธิ์ที่จะออกเสียงแต่ว่ามันคือสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่าแล้วก็มันคือสิ่งที่ใช่ไหมแต่ว่าเวทีนี้ค่ะจะมาการันตีว่าสิ่งที่ถูกต้องไม่ได้มาแค่จากความคิดเห็นที่เราสามารถแสดงความคิดเห็นนอกจากผู้หญิงสวยแล้วก็ยังสามารถมีความกล้าหาญแล้วก็แสดงความถูกต้องได้เหมือนกันก็อย่างที่บอกว่าเวทีนี้นะครับคือเราต้องการที่จะสื่อถึงว่าเวทีเราเนี่ยเราไม่มีการแบ่งภาคนะครับเราไม่ได้แบ่งว่าจะมาจากจังหวัดไหนในส่วนของภาคไหนขอให้เป็นสาวงามมีความเพียบพร้อมแล้วก็พร้อมที่จะมาเป็นตัวแทนสาวไทยในนามของ Miss All Nation Thailand ในปีนี้ครับผมคืออันนี้ต้องเรียนว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะสำหรับโรงแรมแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีมากเราดีใจมากที่มาจัดในปีสุดท้ายของเราจะได้เป็นที่รำลึกกันได้ซึ่งเราพยายามหาเหตุการณ์รำลึกต่างๆเนี่ยมาสำหรับก่อนที่เราจะปิดนะคะอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นในปี 1988 แล้วก็เกิดที่ห้องที่ฮิตที่สุดของเราก็คือห้องบอลรูมของเรานภาลัยบอลรูมนะคะซึ่งตลอดเวลาเนี่ยเราจัดงานพวกนี้มากมายก็ต้องเรียนว่าพวกเรายินดีมากค่ะค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราจริงๆเราเปิดโอกาสให้ได้ดาวน์โหลดใบสมัครได้แล้วนะคะที่ worldwideweb.missallnationsthailand.com นะคะสามารถดาวน์โหลดกันได้แล้วแต่ว่าวันที่เราจะมาส่งใบประกวดส่งใบสมัครแล้วก็ส่งปุ๊บเดี๋ยวเราจะต้องรอการสัมภาษณ์กันเลยคือเรียกว่าส่งปุ๊บรอสัมภาษณ์ปั๊บเพราะว่าเราจะไม่มีการดูทางรูปถ่ายเราจะดูจากตัวจริงเสียงจริงผิวจริงคุณภาพของความสามารถของสาวๆที่จะมาประกวดกันจริงๆนะคะในวันที่23สิงหาคมนี้ขอโทษค่ะวันที่26ค่ะ26สิงหาคมนี้แล้วก็เราจะทำการคัดเลือกผู้ประกวดให้เหลือแค่30คนเท่านั้นแล้วก็จะมีการแถลงข่าวกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้เข้าประกวดที่เข้ารอบทั้งหมด30คนนะคะในวันที่29สิงหาคมค่ะสำหรับแฟนๆรายการคุยข่าวบันเทิงคนไหนที่อยากจะซ้ำซ่าตามติดข่าวประเด็นเด็ดของศิลปินดาราที่คุณผู้ชมชื่นชอบจะสามารถคอมเมนต์มาได้ค่ะรับรองว่าซ้ำซ่าจะไปตามติดทุกประเด็นข่าวให้ถึงคนในแวดวงการบันเทิงให้คุณผู้ชมได้อัปเดตกันอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้งานซ้ำซ่าบ๊ายบายไปก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ